เวลานี้ก็ถึงเวลาที่เราจะเทศกาลสรรเสริญพระเจ้าแล้วนะคะก็ขอยินดีต้อนรับทุกคนที่เข้ามาร่วมกันเทศกาลกับเราในวันนี้ด้วยกันนะคะก่อนที่เราจะสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันเราจะอธิษฐานมอบทุกอย่างไว้กับพระเจ้ากันนะคะเราทุกคนที่จะร่วมใจกันอธิษฐานนะคะข้าแต่พระบิดาพระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์พระองค์ทรงพระนามขอบคุณการรับของพระองค์ที่พระเจ้าทรงดูแลและทรงนำชีวิตของเราทุกคนในตลอดเวลาที่นี้จนถึงในเช้านี้ที่พระเจ้าทรงนำชีวิตของเราทุกคนได้เข้ามาในที่แห่งนี้เพื่อที่เราจะใช้เวลาร่วมกันในการจัดเทศกาลสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันของพระเจ้าทรงสถิตกับเราในที่แห่งนี้ที่อยู่ในบุตรด้วยความชื่นชมและสรรเสริญและขอทุกเสียงบทเพลงและทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเป็นที่เราเดียวในพระองค์จะเป็นผู้เดียวและเราขอฝังทุกสิ่งทุกอย่างในพระองค์ที่ทรงเป็นพระผู้สิทธิ์พระเจ้าอาเมนค่ะเวลานี้ก็ขอเราทุกคนที่จะยืนขึ้นนะคะเราจะมาร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าไปด้วยกันด้วยบทเพลงที่มีชื่อว่าผู้รอคอยด้วยกันนะคะให้เราที่จะปรบมือสรรเสริญพระเจ้าไปด้วยกันนะคะ
จะอธิษฐานตามที่พระเยซูตรัสสอนด้วยกันนะคะข้าแต่พระบิดาแห่งข้าพระองค์ทั้งหลายผู้ทรงสถิตในสวรรค์ขอให้พระนามของพระองค์เป็นที่เคารพสักการะขอให้แผ่นดินของพระองค์มาตั้งอยู่ขอให้เป็นไปตามพระทัยของพระองค์ในสวรรค์เป็นอย่างไรก็ให้เป็นไปอย่างนั้นในแผ่นดินโลกขอทรงโปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพระองค์ทั้งหลายในการนี้และขอทรงโปรดยกบาปผิดของข้าพระองค์เหมือนข้าพระองค์ได้เจ้าบรรดาผู้ที่ทำผิดต่อข้าพระองค์นั้นและขออย่านำข้าพระองค์เข้าไปในการทดลองและขอให้พ้นจากซึ่งชั่วร้ายเห็นว่าราชอำนาจและฤทธิ์และพระสิริเป็นของพระองค์สืบไปเป็นนิจอาเมนในการต่อไปเราก็จะร้องเพลงสดุดีถวายแก่แด่พระเจ้าด้วยกันนะคะ ในซามูเอลบทที่16ข้อที่1นะคะพระยาเวห์ตรัสกับซามูเอลว่าเจ้าจะเป็นทุกข์เรื่องซาอูลนานเท่าใดเล่าเราโปรดขอจากกันเป็นกษัตริย์ของอิสราเอลแล้วจงเติมน้ำมันให้เต็มขอสัตย์ของเจ้าแล้วก็จงไปเราจะใช้เจ้าไปหาเจสซีชาวเบธเลเฮมเพราะว่าในพวกบุตรของเขาเราเลือกกษัตริย์องค์หนึ่งแล้วสำหรับเราอาเมนเวลานี้เราก็จะมาฟังพระชนะของพระเจ้าผ่านทางอาจารย์อีแตฮันนะคะขอเชิญอาจารย์ค่ะ 할렐루야. 아멘. 네, 옆 사람과 인사합시다. 주님의 이름으로 사랑합니다. ให้เราบอกทักทายคนข้างๆด้วยกันนะครับว่าพระเจ้ารักคุณฉันรักคุณด้วยความรักของพระเจ้า 주님의 이름으로 축복합니다. และบอกคนข้างๆว่าพระเจ้าอวยพร
이스라엘은 아주 오래전부터 왕이 없었습니다. 왜냐하면 이스라엘은 하나님이 다스리는 나라였기 때문입니다. ก่อนหน้านี้นะครับประเทศอิสราเอลไม่ได้มีการปกครองโดยกษัตริย์นะครับ มาเป็นเวลาอย่างยาวนานเลยก็เพราะว่าอะไรนั่นก็เพราะว่าเขาเป็นแผ่นดินของพระเจ้า 하나님께서 세우셨고 하나님께서 다스리는 나라가 이스라엘이었습니다. อิสราเอลคือแผ่นดินที่พระเจ้าทรงก่อตั้งขึ้น และทรงปกครองด้วยพระองค์เอง 이스라엘을 이끌었던 아브라함이나 모세나 여호수아도 왕이 아니었습니다. ถ้าเกิดเราลองย้อนกลับไปดูผู้นำของอิสราเอลตั้งแต่อับราฮัมโมเสสและโยชูวาเขาก็ไม่ได้มีตำแหน่งเป็นกษัตริย์ 그들은 자신이 하나님께서 지시한 대로 하나님께서 명령하신 대로 나라를 대신 이끌었던 하나님의 일꾼이었습니다. แต่ว่าพวกเขาคือผู้รับใช้ของพระเจ้าผู้ที่ปกครองแผ่นดินตามที่พระเจ้าทรงชี้นำและทรงบัญชาทุกอย่าง 하나님의 일꾼들이 하나님께서 지시한 대로 나라를 다스릴 때 그 나라는 이길 수 있는 민족이 없었습니다. ในเวลานั้นที่ผู้รับใช้ของพระเจ้าปกครองแผ่นดินอยู่ ก็ไม่มีชนชาติใดที่จะสามารถเอาชนะพวกเขาได้ 하나님께서 다스리는 그 통치력 앞에 어떤 왕도 어떤 민족도 대항할 수 없었습니다. นั่นก็เป็นเพราะว่าต่อหน้าพระราชอำนาจของพระเจ้าไม่มีกษัตริย์องค์ใดหรือชนชาติใดที่จะสามารถต่อต้านชนชาติอิสราเอลได้ 그런데 하나님의 일꾼들이 하나님의 뜻대로 이스라엘을 다스리지 못할 때는 이스라엘의 내리막길을 걷게 되었습니다. แต่ว่าในทางกลับกันถ้าเมื่อใดที่ผู้รับใช้ของพระเจ้าผู้ที่ปกครองชนชาติอิสราเอลไม่ทำตามพระประสงค์ของพระเจ้าอิสราเอลก็จะเสื่อมถอยลง 이스라엘 주변의 민족들이 블레셋, 아멜렉, 미디안 이런 족속들이 잃었던 땅을 되찾고 원수를 갚으려고 달려들었습니다. และเมื่อเขาอ่อนแอลงชนชาติรอบๆอิสราเอลเช่นฟิลิสเตียอามาเลกมีเดียและอาโมนเขาก็รีบมาทวงคืนแผ่นดินที่แก้แค้นให้กับบรรพบุรุษของพวกเขา 이렇게 여러 가지 전쟁으로 인해서 이스라엘 민족들은 이스라엘의 왕을 세우기를 원했습니다. และด้วยเหตุผลนี้นี่เองใช่ไหมที่มีการเข้ามาโจมตีประเทศอย่างเยอะมากขึ้นอิสราเอลจึงต้องการกษัตริย์เพื่อที่จะมาช่วยดูแลปกครอง 하지만 하나님께서는 이스라엘의 왕을 세우는 것을 반대했습니다. แต่ว่าพระเจ้าไม่ทรงเห็นด้วยกับการที่จะสถาปนากษัตริย์ขึ้นในอิสราเอล 이스라엘은 왕이 다스리는 나라가 아니고 하나님이 다스리는 나라라는 것을 백성들이 이해하지 못했습니다. แต่ว่าชาวอิสราเอลนั้นไม่ได้เข้าใจว่าอิสราเอลนั้นไม่ใช่ประเทศที่จะมีกษัตริย์ปกครองแต่เป็นประเทศที่พระเจ้าทรงปกครองอยู่ 그래서 선지자 사무엘은 이 계속되는 백성들의 요구를 받아들이고 하나님의 뜻과 함께 이스라엘의 왕을 세우게 되었습니다. เมื่อมีผู้คนเขาต้องการอยากจะมีกษัตริย์ใช่ไหมครับดังนั้นผู้เผยพระวจนะซามูเอลจึงยอมรับคำเรียกร้องของประชาชนและทำตามพระประสงค์ของพระเจ้าในที่สุดอิสราเอลก็ได้มีอาณาจักรขึ้น 이스라엘의 초대 왕, 첫 번째 왕은 사울로 결정됐습니다. กษัตริย์องค์แรกของประเทศอิสราเอลนั้นก็คือกษัตริย์ซาอูล 이 사울 왕은 백성들의 손에 의해서 선출되고 하나님의 법대로 나라를 다스릴 것을 서약했습니다. กษัตริย์ซาอูลก็ได้รับเลือกโดยประชาชนและปฏิญาณว่าจะปกครองตามพระบัญญัติของพระเจ้า 그러나 이 사울 왕은 왕이 된 이후에 하나님을 버리고 이 세상을 따르는 왕으로 변질되었습니다. แต่ว่าหลังจากที่ท่านได้เป็นกษัตริย์แล้วซาอูลก็ได้หันหลังให้กับพระเจ้า และกลายเป็นกษัตริย์ที่เดินตามทางของโลกนี้ไป 그때 하나님께서는 사울 왕을 버렸습니다. 하나님의 마음이 이 사울 왕에게서 떠나버렸습니다. และในเวลานั้นพระเจ้าทรงละทิ้งกษัตริย์ซาอูลและพระทัยของพระเจ้าก็จากไปจากเขา 이스라엘의 왕은 마땅히 하나님의 도구가 되어야 함에도 불구하고 사울은 하나님의 도구가 되려고 하지 않았습니다. ผู้ที่ปกครองประเทศอิสราเอลผู้นั้นจะต้องเป็นเครื่องมือของพระเจ้าที่จะยอมให้พระเจ้าใช้ แต่ว่าซาอูลไม่ยอมเป็นเครื่องมือนั้น 하나님께서 사울을 버렸다는 하나님의 마음을 알게 된 사무엘 선지자는 다음 왕으로 누구를 세울지 고민했습니다. เมื่อผู้เผยพระวจนะซามูเอลรู้ว่าพระเจ้าได้ทรงละทิ้งซาอูลไปแล้วเขาก็ครุ่นคิดว่าจะตั้งใครขึ้นมาเป็นกษัตริย์องค์ต่อไปดี 그때 하나님의 음성이 사무엘 선지자에게 들렸습니다.
แต่ในขณะนั้นพระสุรเสียงของพระเจ้าก็ดังขึ้นแก่ซามูเอลว่า 사무엘아, 내가 언제까지 슬퍼만 하고 있겠느냐? 사울은 이미 내가 버려서 왕이 되지 못하게 했다. 너는 기름을 활에 채워가지고 베들레헴 이새의 집으로 가거라. 내가 이새의 아들 중에 한 사람을 왕으로 세우리라라고 말했습니다. เหมือนกับพระวจนะที่เราได้อ่านไปด้วยกันในวันนี้ เจ้าจะเป็นทุกข์เรื่องซาอูลนานเท่าใดเล่า เราจะปลดปล่อยเขาจากการเป็นกษัตริย์เหนืออิสราเอลแล้ว จงเติมน้ำมันให้เต็มเขาสัตว์ของเจ้า แล้วก็จงไป เราจะใช้เจ้าไปหาเจสซีชาวเบธเลเฮมเพราะว่าในบุตรของพวกเขา เราเลือกกษัตริย์องค์หนึ่งแล้วสำหรับเรา 예, 이 말씀을 들은 사무엘은 바로 베들레헴으로 갔습니다. 그리고 이새의 아들들을 만났습니다. และจากพระวจนะในตอนนี้เราจะเห็นว่าซามูเอลจึงรีบไปยังเบธเลเฮมในทันที และได้พบกับบุตรชายของเจสซี 사무엘은 이새의 맏아들 엘리압을 보았습니다. 키도 크고 아주 멋있었습니다. เมื่อซามูเอลเห็นคนแรกบุตรชายคนแรกคนโตของเจสซีเขาเป็นคนที่สูงมากและก็หล่อมาก 사무엘의 마음속에 이 사람이 하나님의 기름 부음을 받은 자다라고 생각을 했습니다. และซามูเอลก็มั่นใจว่าคนนี้แหละจะต้องเป็นผู้ที่พระเจ้าทรงเลือกมาให้เจออย่างแน่นอน 그때 여호와께서 사무엘에게 말씀하시기를 용모와 신장을 보지 말라. 내가 이미 그를 버렸노라라고 말씀하셨습니다. แต่ว่าพระเจ้าก็ตรัสกับซามูเอลว่าอย่ามองดูที่รูปร่างภายนอกหรือว่าความสูงแห่งร่างกายของเขา เพราะเราไม่ยอมรับเขา 그리고 둘째 아들 아비나답을 세웠습니다. 그러자 하나님께서 그도 내가 택하지 않았다라고 말씀하셨습니다. ดังนั้นซามูเอลก็ถัดไปในลูกคนที่สองของเขาคืออาบินาดับบุตรชายคนที่สองแต่พระเจ้าก็ตรัสว่าพระยาเวห์ไม่ได้ทรงเลือกผู้นี้อีกเหมือนกัน 그래서 그 뒤로 셋째, 넷째 아들, 다섯째 아들, 여섯째 아들, 일곱째 아들까지 다 보여드렸는데 하나님께서는 응답하지 않았습니다. ก็ผ่านไปยังบุตรชายคนที่สามคนที่สี่คนที่ห้าคนที่หกและคนที่เจ็ดก็ผ่านไป แต่พระเจ้าก็ไม่ได้ทรงเลือกใครเลย 사무엘 선지자는 이새에게 내 아들이 이것뿐이냐고 물었습니다. 그러자 이새는 막내 아들이 있는데 들에서 양을 지키고 있다고 했습니다. ซามูเอลก็ถามเจสซีว่าลูกชายเจ้ามีเพียงเท่านี้หรือเจสซีก็ตอบว่ายังมีอีกคนหนึ่งคนเล็กสุดนะครับเขากำลังเลี้ยงแกะอยู่ที่ทุ่งหญ้า 예, 사무엘 선지자는 그 막내 아들을 불러오라고 했습니다. 그리고 그 막내 아들을 데려왔는데 그 사무엘 선지자는 그 막내 아들의 머리에 기름을 부었습니다. แล้วซามูเอลจึงกล่าวว่าจงเรียกเขามาเถิดและเขาก็นำบุตรชายคนเล็กมาซามูเอลก็เจิมน้ำมันบนศีรษะของเขาต่อหน้าพี่น้องทั้งหมดของเขา 이 기름 부음을 받은 자가 바로 다윗입니다. ผู้ที่ได้รับการเจิมคนนั้นคือใครครับเขาก็คือดาวิด 다윗의 태도는 부드럽고 겸손함을 특징하고 있습니다. ท่าทีของดาวิดนะครับมีลักษณะเด่นก็คือมีความสุภาพมีความถ่อมตนและอ่อนโยน 하나님께서 선택한 왕 기름 부음을 받은 후에도 주제넘은 태도나 나쁜 행동이 전혀 없었습니다. แม้ว่าเขาจะได้รับการเจิมแล้วเขาก็ไม่มีท่าทีที่ทะเยอทะยานหรือเกินขอบเขตเลย 그 이후에도 아무런 허영심도 없었고 남에게 잘난 체하는 태도도 보이지 않았고 그저 본인이 원래 하던 대로 양을 지키는 일을 계속했습니다. หลังจากที่เขาได้รับการเจิมแล้วเขาก็ไม่ได้แสดงความหยิ่งยักษ์โสหรือโอ้อวดต่อคนอื่น แต่กลับทำหน้าที่เลี้ยงแกะต่อไปเหมือนไม่เกิดอะไรขึ้น 순수한 마음으로 자기 맡은 일에 충성을 다했습니다. เขารับผิดชอบต่อหน้าที่ของตนเองด้วยใจที่บริสุทธิ์และซื่อสัตย์ 양떼들은 다윗 때문에 점점 더 좋아졌습니다. 양떼와 종들이 다 같이 그가 이제 그 자리를 떠나는 것을 아쉬워했습니다. ดาวิดนะครับเขาดูแลฝูงแกะของเขาเป็นอย่างดี ดังนั้นทั้งฝูงแกะและผู้ช่วยของเขาต่างก็อาลัยเมื่อดาวิดต้องจากเขาไป 다윗은 하나님의 영광 이외에는 아무런 욕심 없이 그저 자신에게 주어진 양떼를 지키는 일에 충실히 하고 만족할 뿐이었습니다. ดาวิดไม่มีความทะเยอทะยานใดเลยนอกจากแสวงหาพระสิริของพระเจ้าเขาเพียงแต่ภักดีและพอใจกับการเลี้ยงดูแกะที่พระเจ้าทรงประทานให้ 오늘 말씀 이후에 사도행전 16장 13절을 보면 사무엘이
기름불을 취하여 다윗에게 부으며 다윗이 이날 이후로 여호와의 신에게 크게 감동되었더라라고 말씀하고 있고 14절에 보면 여호와의 신이 사울에게서 떠나고 여호와께서 부르신 악신이 그를 번뇌케 하였더라라고 말하고 있습니다. และถ้าเกิดเราดูในพระธรรมในบทเดียวกันในข้อที่ 16 และข้อที่ 13 ได้กล่าวไว้ว่าซามูเอลจึงนำเขาสัตว์ที่มีน้ำมันเจิมเขาไว้ท่ามกลางพวกพี่ชายของเขา และพระวิญญาณของพระยาเวห์ทรงสูงทับดาวิดตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาและซามูเอลก็ลุกขึ้นกลับไป และในข้อ 14 ก็กล่าวว่าพระวิญญาณของพระยาเวห์ทรงลักจากซาอูลและวิญญาณชั่วจากพระยาเวห์ก็ทรมานซาอูล 여기서 여호와의 신이란 성령님을 말씀합니다. 성령을 거역하는 사울에게서는 성령님이 떠나셨고 그 중심이 하나님께 올바로 향하고 있는 다윗에게는 크게 감동하셨습니다. และพระวิญญาณของพระยาเวห์ที่กล่าวถึงในพระวจนะตอนนั้นก็หมายถึงพระวิญญาณบริสุทธิ์นั่นเองพระวิญญาณได้จากซาอูลผู้ดื้อดึงไปและมาสถิตอยู่กับดาวิดผู้ซึ่งตรงกับน้ำพระทัยของพระเจ้า 성령님은 아무데나 임하시지 않습니다. 불순종하는 자에게서는 떠나십니다. 다윗같이 그 중심이 하나님께서 보시기에 올바르고 합당한 자에게는 충만하게 임하십니다. พระวิญญาณบริสุทธิ์ไม่ได้สถิตอยู่ในที่ใดก็ได้พระองค์จะจากผู้ที่ไม่เชื่อฟังไปและจะสถิตอย่างเต็มล้นกับผู้ที่มีจิตใจชอบธรรมเหมือนกับดาวิด 그리고 또한 이 성령님은 다윗을 점점 더 자라나게 하시고 완전하게 하시고 발전시켜서 그 다윗 왕의 능력을 더 크게 해 주십니다. และพระวิญญาณได้ทำให้ดาวิดเติบโตขึ้นสมบูรณ์ขึ้นพัฒนาขึ้นและเพิ่มพูนกำลังขึ้น 그래서 그 이후에 다윗은 수금을 타는 자로 궁중에 발탁되고 또 수금을 타며 시를 읊어서 번뇌하는 사울을 위로했습니다. และหลังจากนั้นดาวิดก็ได้รับเลือกให้ไปเล่นพิณในวังโดยเขาได้เล่นพิณขับกล่อมเพลงกล่อมโยนซาอูลผู้ทรงกัดกลุ่ม 그리고 이스라엘과 블레셋과 전쟁이 일어났을 때 이스라엘 군대는 아주 힘이 세고 싸움을 잘하는 골리앗을 만나서 아주 힘들어하고 있었습니다. ในเวลานั้นเกิดสงครามขึ้นเกิดสงครามระหว่างอิสราเอลกับฟิลิสเตียกองทัพอิสราเอลต้องประสบกับความยากลำบากเมื่อต้องเจอกับโกลิอัทผู้แข็งแกร่งและเชี่ยวชาญในการรบ 이스라엘 군대 중 누구도 한 명도 골리앗과 싸워서 이길 수 없는 상황이었습니다. ไม่มีใครเลยที่จะสามารถต่อสู้กับโกลิอัทและสามารถที่จะชนะเขาได้เลยไม่มีเลย 하지만 그때 다윗은 무서워하지 않고 오직 하나님만 의지해서 그 싸움에 나갔습니다. แต่ว่าในเวลานั้นดาวิดไม่เกรงกลัวเขาได้ออกไปต่อสู้โดยพึ่งพาพระเจ้าเพียงผู้เดียว 물맷돌 5개를 가지고 나가서 골리앗과 당당히 싸웁니다. เขาได้ออกไปกับก้อนหิน5 ก้อนพร้อมเผชิญหน้ากับโกลิอัทอย่างกล้าหาญ 자신의 생각, 자신의 힘을 의지하지 않고 오직 하나님의 능력에만 의지해서 물맷돌을 골리앗에게 던졌을 때 골리앗의 이마에 정확히 맞게 되고 골리앗이 결국 쓰러지게 됩니다. และเมื่อเขาได้เหวี่ยงก้อนหินของเขาออกไปโดยฤทธิ์เดชของพระเจ้ามันพุ่งตรงไปยังที่หน้าผากของโกลิอัทและทำให้เขาล้มลง 다윗은 결국 하나님을 향한 믿음과 용기로 이스라엘의 군대가 승리하게 됩니다. และในที่สุดกองทัพอิสราเอลก็ได้รับชัยชนะด้วยความเชื่อและความกล้าหาญของดาวิด 다윗이 골리앗과 싸움에 두려움 없이 대항해서 싸우려 간 것은 자신의 이익을 위해 나간 것이 아닙니다. ดาวิดออกไปต่อสู้กับยักษ์โกลิอัทอย่างไม่หวั่นเกรงไม่ได้ทำเพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง 오직 살아계신 하나님의 이름이 모욕받는 것을 보고 견딜 수 없어서 나가서 싸우는 것입니다. เหตุผลที่เขาออกไปทำเช่นนั้นก็เพราะว่าเขาทนไม่ได้ที่เห็นพระนามของพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ถูกดูหมิ่น 우리 하늘교회 성도 여러분, 우리의 삶은, 우리의 생활은 오직 하나님의 영광을 위해서 살아야 합니다. เราทุกคนครับชีวิตของเราก็ควรเป็นการต่อสู้เพื่อพระสิริของพระเจ้า 우리는 어떤 일이 있어도 다윗처럼 하나님의 뜻으로 시작하고 하나님께서 주시는 힘으로 나가야 합니다.
ไม่ว่าเราจะทำอะไรไม่ว่าเราจะทำสิ่งใดควรที่จะเริ่มต้นจากพระประสงค์ของพระเจ้า และทำด้วยพลังที่พระเจ้าทรงประทานให้ และสิ้นสุดด้วยการถวายเกียรติทั้งหมดแด่พระเจ้า 나만을 위해서 살아간다면 결국 실패하고 갑니다. 때로는 성공한 것 같지만 결과적으로는 실패하는 것입니다. ถ้าหากเราดำเนินชีวิตเพื่อตัวเราเองเท่านั้น สุดท้ายก็จะล้มเหลวอยู่ดี แต่แม้บางครั้งดูเหมือนจะประสบความสำเร็จ แต่ก็ต้องจบลงด้วยความล้มเหลว 그러나 하나님의 영광을 위하여 다윗처럼 살아갔다면 그 일이 실패 같아도 성공한 것입니다. แต่ว่าถ้าเกิดเป็นการกระทำเพื่อพระสิริของพระเจ้าแล้ว แม้จะดูเหมือนว่าล้มเหลว แต่ก็คือความสำเร็จเช่นเดียวกับดาวิด 그리고 아까 보면 다윗은 골리앗에게 나갈 때 누구도 데려가지 않고 물맷돌 5개만 가지고 나갔습니다. ถ้าเกิดเรามองดูในขณะที่ดาวิดออกไปต่อสู้ในเวลานั้น ดาวิดไม่ได้พาใครออกไปด้วยเลย 하나님이 함께 하심을 믿고 홀로 나간 것입니다. เขาออกไปด้วยความเชื่อว่าพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับเขา 하나님께서 함께 하시고 나와 함께 싸워주실 것을 믿었기 때문입니다. 하나님의 능력을 믿음으로써 승리한 것입니다. ในเวลานั้นพวกเขาเชื่อว่าพระเจ้าจะทรงสถิตอยู่และต่อสู้เคียงข้างเขา ผู้ที่ปรารถนาชัยชนะด้วยฤทธิ์เดชของพระเจ้าต้องกล้ายืนหยัดด้วยตัวเอง 다윗은 비록 자신 스스로는 약했어도 하나님이 자기와 함께 하신다는 믿음을 가졌기에 승리한 것입니다. แม้ว่าดาวิดจะดูอ่อนแอแต่เขาก็มีความเชื่อว่าพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับเขาจึงได้รับชัยชนะ 사무엘하 5장 10절에 보면 만군의 하나님 여호와께서 함께 계시니 다윗이 점점 강성하여 가니라라고 말하고 있습니다. จาก2ซามูเอลบทที่5ข้อที่10ก็ได้กล่าวว่าและดาวิดทรงเจริญยิ่งขึ้นไปเพราะว่าพระยาเวห์พระเจ้าจอมทัพสถิตกับพระองค์ 하나님께서 함께 하시는 사람, 하나님께서 함께 하시는 교회, 하나님께서 함께하는 나라는 결국 승리하게 됩니다. ดังนั้นผู้ที่พระเจ้าสถิตอยู่ด้วยคริสตจักรที่พระเจ้าทรงสถิตอยู่ด้วย และชนชาติที่พระเจ้าสถิตอยู่ด้วยจะได้รับชัยชนะ 하나님께서 우리에게 말씀하신 것은 우리에게 찾으시는 것은 다윗과 같이 하나님의 뜻을 온전하게 이루는 사람입니다. ดังนั้นสิ่งสำคัญที่พระเจ้าทรงแสวงหาจากเราก็คือคนที่ดำเนินชีวิตตามพระประสงค์ของพระองค์อย่างครบถ้วนเหมือนกับดาวิด 우리 오늘 하늘교회 모든 성도님들이 다윗처럼 온전히 하나님 앞에 순종하며 하나님만 의지하며 살아가시는 성도님들 되시기를 간절히 기도합니다. และอาจารย์หวังว่าพี่น้องคริสตจักรเชียงใหม่เฮเว่นทุกท่านจะดำเนินชีวิตเหมือนกับกษัตริย์ดาวิด 기도하겠습니다. เราร่วมใจกันในทิฏฐานครับ 하나님 언제나 저희를 사랑해 주셔서 감사합니다. ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงรักพวกเราอยู่ตลอดเวลา 또한 저희에게 용기 주시고 믿음을 주셔서 감사합니다. ขอบคุณพระองค์ที่ทรงประทานความกล้าและความเชื่อให้แก่พวกเรา 이 땅에 살아가는 동안 하나님을 위해 살아가는 저희들이 되게 하여 주시옵소서. โปรดทรงนำให้เราใช้ชีวิตอยู่เพื่อพระองค์ตลอดเวลาที่อยู่บนโลกใบนี้ 다윗처럼 오직 하나님께만 영광 돌리며 살아가는 믿음으로 살아가게 하여 주시옵소서. ขอทรงโปรดให้เรามีชีวิตด้วยความเชื่อเพื่อพระสิริของพระเจ้าเช่นเดียวกับกษัตริย์ดาวิด 하나님만 의지하여 이 세상의 어떤 유혹에도 흔들리지 않는 믿음을 허락해 주시옵소서. โปรดทรงประทานความเชื่อที่มั่นคงไม่หวั่นไหวต่อสิ่งล่อลวงในโลกนี้ โดยพึ่งพาแต่พระเจ้าเพียงเท่านั้น 날마다 감사드리며 예수님의 이름으로 기도합니다. ขอขอบพระคุณในทุกๆวันอธิษฐานในนามพระเยซู อาเมน อาเมน ค่ะก็ขอขอบคุณอาจารย์นิตยานะคะที่นำพระชนะคำของพระเจ้ามาแบ่งปันและก็หนุนใจให้กับเราในเช้าวันนี้นะคะค่ะรายการต่อไปก็จะเป็นการถวายทรัพย์นะคะอธิษฐานเผื่อทรัพย์น้องดานะคะแล้วก็เพลงพิเศษระหว่างถวายทรัพย์พิธานชัยแล้วก็พงษ์นะคะ วันนี้เราสองคนก็จะมาถวายเพลงพิเศษนะครับ ที่ชื่อว่าเมื่อทรงสัมผัสถ้าใครร้องได้ก็ให้ช่วยกันร้องนะครับ 이
นี้ด้วยกันนะคะ ก็ขอพระเจ้าอวยพรทุกคนนะคะค่ะสุดท้ายนี้ก็ขอประกาศถึงรายการอาทิตย์หน้านะคะนมัสการแล้วก็อ่านตามที่พระเยซูตรัสสอนนะคะ แล้วก็อ่านพระคัมภีร์เทศนา แล้วก็ถวายทรัพย์อธิษฐานเผื่อทรัพย์น้องพรนะคะ แล้วก็เพลงพิเศษระหว่างถวายทรัพย์น้องอินน้องฟังแล้วก็น้องฟ้านะคะค่ะสุดท้ายนี้ก็ขอเชิญอาจารย์อิเตฮานิหันขอพรให้กับเราทุกคน 지금은 성부, 성자, 성령 하나님의 놀라우신 은총이 오늘 예배를 드리며 다윗과 같이 하나님 앞에 올바로 순종하며 하나님과 동행하며 나아가기를 다짐하는 모든 성도님들 머리 위에 이제로부터 영원토록 함께 하시기를 간절히 축원하옵나이다. 아멘.